กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งมาว่าขณะนี้มีพายุก่อตัวขึ้นที่ประเทศจีนตอนใต้บ้านเฮาซื้อว่าลมพบพุทธธรรมดาภาษาภาคกลางมันว่าลมใต้ฝนภาษาอังกฤษดีเพรสชั่นมานะกัน3 ลูกที่1นั่นเง่าหัวโปย้อนลงทางล่าง2 ลูกนึงหอยไทยเขามานำตอนแรกมายังเชื่องชาเพราะว่าประเทศในรับแรงพักดันนี้ยังคอยมุ่งหน้าเข้ามาสู่บริเวณปากอ่าวทุกขณะพอมาไกลบริเวณปากอ่าวได้รับไออุ่นจากพายุโซนร้อนพ้องโตขึ้นแล้วค่อยเงยหน้าขึ้นจนเที่ยงจัด